วันนี้ทางเข้าเหรอเนี่ยน่าชื่นชมให้เขาเดินเองดิอย่างเงี้ยสะพานแขวนเหรอ โอเคไหมคุณพ่อทางขึ้นนะคะโอ้วิบากจริงๆขึ้นไปด้วยถ่ายไปด้วยกลัวมากโอ้โหทางอีกยาวไกลโอ้ยไม่ได้ออกกำลังกายนะโอ้ยขาสั่นแล้วไหวไหมคุณพ่อเฮ้ยกลัวเฮ้ยผมลุกแล้วรถขึ้นมาถึงถ้าเอารถขึ้นมาได้เหรอเอารถขึ้นมาได้เหรอเอารถขึ้นมาได้เหรอในเนี้ยเป็นไป200 เมตรเอ้านี่เราเดินมาทำไมมาให้ดูบรรยากาศใจแอนสวิงนะคะสงสัยน่าจะสนุกดีเหมือนกันแบบนี้นะชื่นชมคงเล่นไม่ไหวนะคะกำลังคิดอยู่นะคะว่าจะให้น่าชื่นชมเล่นดีไหมเนี่ยเพราะว่ามันมีช่วงเร็วเหมือนกันสรุปแล้วนะคะเราก็เล่นกันเองนะคะพ่อแม่เพราะว่าเด็กต่ำกว่า3 ขวบยังเล่นไม่ได้ค่ะบังคับไงยังไม่รู้เลยค่ะว้าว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 วู้ฮู้ว้าววู้ฮู้ตอนนี้ว้าวว้าวเล่นเองน่าจะช้ากว่านี้น่าจะชอบแบบถ้าไม่เร็วหัวใจมันจะไม่เต้นไม่เอาคิดผิดแล้วที่นั่งกับพ่อลดความเร็วว้าวย้าฮู้จากที่เรากิจกรรมแอดเวนเจอร์นะคะพาขึ้นมาที่ม่อนแจ่มค่ะไม่ไกลอีกประมาณ3 กิโลจะเห็นวิวเขาอย่างนี้เลยโอ้ยเหนื่อยมากแต่วันนี้เราจะมาดูพระอาทิตย์ตกนะคะที่ม่อนแจ่มตรงนี้เองโอ้ยอากาศเย็นมาแล้วโอ้ตรงนี้ท้องฟ้าสวยมากเลยตรงเนี้ยมุมนี้สวยมากเลยนะคะท้าลมหนาวเลยจนท้าลมหนาวม่อนแจ่มค่ะตรงนี้พระอาทิตย์ตกแล้วเราก็มาทานอาหารญี่ปุ่นนะคะที่ม่อนแจ่มที่จริงเป็นรีสอร์ทนะคะแต่ว่าเรามาทานอาหารกันวันนี้เราต้องนั่งผิงไฟกันแล้วนะคะอันนี้จะเป็นชุดของการทานชาบูนะครับเหมือนกินอยู่ที่ญี่ปุ่นเลยนะคะได้บรรยากาศนะคะอากาศเย็นได้ทานชาบูค่อย98แล้วเหรอครับโอ้โหพักก่อนไหมพักก่อนไหมครับไม่พักโอ้โหเก่งมากเลย